มันมีคำอวยพรหนึ่งที่สามารถปลุกใจของโยมได้หลายคนสมัยนั้นอาตมาสิเดินทางไปเรียนบาลีอยู่ในเมืองแม่ออกพอออกอยู่บ้านนั่นก็ดีเด้โยมเพราะแต่หูจักว่าอาตมาสิไปเรียนเพิ่นพากันมาให้พรโจรมาถึงพ่อใหญ่อันหนึ่งเล่าให้พรอาตมาเพิ่นว่าจังซี่เดินทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบตายก็ให้ตายนาพุ่นเขาจังสิเอื้อนว่าหารพนาว่าพอแต่พ่อใหญ่อันนี้ให้พรแล้วพ่อใหญ่ผู้ที่สองกับมาระบาดที่นี่ไอ้เนี่ยเลยเดินทางบ่สุดเส้นอย่ากลับมาให้หมาเฮาเพิ่นว่าไปก็ให้ไปสุดทางแล้วก็ขี่สร้างไม่เหยียบปากหมาเด้อพนาว่าอาตมาก็เลยถามว่ามันแปลว่าจังไดพ่อใหญ่เล่าบาดตอบคันเจ้าไปล่ำไป